หน้าคอนโดหรูของพิมพ์ทำหน้ารังเกียจยืนห่างๆฉันหน่อยสิ เสื้อก็เปื้อน เหงื่อก็ไหล เหม็นก็เหม็น เห็นแล้วขนลุก ต้องเกาหัวเขินขอโทษครับ ผมเพิ่งวิ่งส่งของหลายที่ เลยยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตัวเลยครับ พาคินเดินออกมาจากในห้อง พิมพ์ พูดแบบนั้นไม่ดีนะ เขาก็ทำงานสุจริต ก็ฉันพูดตามจริงไง คุณไม่เห็นเหรอ สภาพแบบนี้ใครจะอยากเข้าใกล้ล่ะ พาคินเสียงเข้ม หยุดพูดเถอะ ผมไม่ชอบให้คุณดูถูกคนอื่น เงียบชั่วครู่ แล้วหันไปมองโต้ง ฉันขอโทษแทนเขาด้วยนะครับ โต้งยิ้ม ไม่เป็นไรครับ ผมชินแล้ว คนจนอย่างผมก็ต้องอดทนครับ พาคินมองโต้งนิ่ง สายตาอบอุ่นขึ้นอย่างแปลกใจ หน้าโถงคอนโด พิมพาคิน จะไปไหน ผมไปข้างล่าง พาคินเดินมาจับข้อมือโต้งไปกินข้าวกับผมหน่อยสิ ถือว่าเป็นการขอโทษ โต้งตกใจ เอ๊ะ ไม่เป็นไรครับ ผมต้องรีบไปส่งของต่อ พาคินเอ่ยเบาๆ ผมไม่ชอบเป็นหนี้ใครนะ ไปเถอะ พาคินดึงโต้งออกจากคอนโดท่ามกลางสายตาพิมพ์ที่มองด้วยความไม่พอใจ ณ ร้านขายข้าวแกงเป็นบ้านไม้เก่าๆ บ้านของยายโต้งนั่นเอง ยายโต้งได้ขายกับข้าวที่หน้าบ้านเป็นอาชีพที่ยายของโต้งพอทำได้ ร้านข้าวแกงข้างถนน พาคินมองรอบๆอย่างแปลกใจ ผมไม่เคยมากินแบบนี้เลย โต้งหัวเราะ ของจริงเลยครับ ที่นี่ข้าวแกงยายอร่อยสุดในตลาด พาคินชิมกับข้าวเสร็จ โอ้ยายอร่อย โต้งยิ้ม ยายผมเองครับ ยายเดินออกมาทักพาคินอย่างอบอุ่น ยายของโต้งเดินออกมาพร้อมกับเอ่ยถาม เป็นเพื่อนของโต้งเหรอคะ หน้าตาดีจังนะลูก มากินข้าวบ้านยายบ่อยๆนะ พาคินเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ครับ พาคินยิ้มบางๆ ภาพโต้งกับพาคินนั่งกินข้าวอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแปลก ยาย วันหลังยายจะทำขนมหวานสูตรโบราณให้คุณกินนะคะ ไอ้เจ้าโต้งนี่ชอบกินบ่อย ๆ ครับ ถ้ามีคนพามา ผมก็จะมา กลัวจะไม่มีคนพามานะสิครับ ๆ ยายหัวเราะเบาๆ อย่าไปถือสาเด็กนี่เลยค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ มาเถอะค่ะยายชวนเอง ทั้งสองยิ้มให้กัน หลังจากกินข้าวเสร็จ พาคินได้พาโต้งกลับมายังคอนโด เพราะโต้งต้องกลับมาเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ พาคินจึงชวนโต้งขึ้นไปคุยกันบนคอนโด ณ ระเบียงคอนโดของพาคิน ทำไมถึงต้องทำงานหนักขนาดนี้ โต้ง ก็ผมกับยายต้องกินข้าวครับ ผมเรียนไม่สูง ไม่มีทางเลือก ถ้ามีคนยื่นมือช่วยล่ะ ผมไม่อยากให้ใครสงสาร ผมอยากยืนด้วยขาของตัวเองครับ พาคินเงียบไป เหมือนโดนคำพูดแทงใจ ยืนอยู่ตรงนั้น เด็กส่งอาหารกับรอยยิ้มละมุนจักรยานคันเก่าที่เธอขี่ฝ่าฝนแต่ทำให้ใจฉันอุ่นทุกวัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แค่ได้เห็นก็ยิ้มได้ทั้งวัน เธอเป็นเหมือนแสงแดดตอนสาย ในวันที่ฉันไม่เหลือใคร แต่วันหนึ่งเธอไม่มา เพราะยายของเธอจากลาไม่มีวันกลับ วันต่อมา พาคินชวนโต้งนัดให้มาเจอกันที่ร้านกาแฟข้างออฟฟิศ เป็นร้านเล็กๆ ค่อนข้างรับสายตาคน ณ ร้านกาแฟ พาคินมองโต้งเงียบๆ โต้ง นายยิ้มแล้วดูดีนะ โต้งยิ้มหน้าแดง คุณพูดแบบนี้ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดหรอก พาคิน แล้วนายล่ะ เข้าใจผิดไหม โต้งเงียบก้มหน้า ผมไม่รู้สิครับ ไม่เคยมีผู้ชายชมผมแบบนี้ ผมจำความได้ก็ทำงานหาเงินละ พาคิน ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมพอเห็นนายแล้ว ใจบอกว่าอยากช่วย อยากพูด อยากคุย เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในความเงียบ
ทั้งสองสบตากันเป็นครั้งแรกอย่างลึกซึ้งโต้งชวนพาคินมากินข้าวที่บ้านณหน้าบ้านไม้ของโต้งกับพาคินยังไม่ทันที่จะได้นั่งกินข้าว พิมพ์แฟนของพาคินก็ตามมา พิมพ์ตามมาด้วยความโกรธ พาคิน นี่เหรอ คนที่คุณแอบไปเจอ เด็กส่งของเนี่ยนะ โต้งตกใจ คุณพิมพ์ พาคินหันหน้าไปมอง หยุดนะพิมพ์ อย่ามาดูถูกคนอื่นที่นี่อีก พิมพ์ คุณเปลี่ยนไปเพราะมันเหรอ ก็พิมพ์เป็นแบบนี้ไงผมถึงเบื่อ เบื่อที่จะต้องรองรับอารมณ์ร้าย ชอบดูถูกคนอื่นว่าต่ำกว่าตัวเอง ผมจะบอกให้นะ ถึงพิมพ์สถานะร่ำรวย แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่น แล้วสุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรเลย คุณจำไว้ พาคินแต่หันไปจับมือโต้งแน่น ถ้าผมจะเอาเด็กส่งอาหารคนนี้มาเป็นแฟน แล้วพิมพ์จะทำไม ไม่นะ พาคิน คุณไม่ใช่เกย์ คุณจะไปชอบผู้ชายได้ไง ความรู้สึกยังไงละพิมพ์ มันทำให้ผมเลือกในสิ่งที่ผมต้องการ พิมพ์กลับไปเถอะ และอยู่ในที่ที่ตัวเองสมควรจะอยู่ และหาคนอื่นที่เข้าใจพิมพ์มากกว่าผม พิมพ์ไม่พูดอะไร หันหลัง แล้วเดินจากไป วันต่อมา ณ โรงพยาบาล ยายของต้งอาการไม่สู้ดีนัก อาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว มีสภาวะแทรกซ้อนหลายอย่าง ต้งร้องไห้ ยายผมอาการไม่ดีเลยครับ คุณหมอบอกต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องห่วง ผมจัดการให้เอง ไม่ครับ ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียเงินเพราะผม โต้ง ความช่วยเหลือจากใจมันไม่ใช่การซื้อขายนะ อย่าคิดมาก ตอนนี้อันดับแรกคือช่วยคนก่อน เรื่องอื่นค่อยเอาไว้คุยกันทีหลัง โต้งพูดพร้อมกับน้ำตาคลอ ผมทำงานชดใช้ให้ทีหลังนะครับ ให้ผมทำอะไรก็ได้ที่เป็นการชดใช้หรือทดแทน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำใจดีๆไว้ อยู่กับหมอแล้วไม่ต้องเป็นห่วง พาคินพูดพร้อมกับ สำนักงานของพาคิน คุณพาคินครับ ข่าวในโซเชียลว่าคุณคบกับเด็กส่งของจริงเหรอครับ พาคินนิ่ง ข่าวนี่เร็วเหมือนไฟลามทุ่งเลยนะ ใช่ แล้วมันผิดตรงไหน พนักงานอึ้งเงียบทั้งห้อง พาคินลุกขึ้นเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผย โรงพยาบาล กลางคืนฝนตกโปรยๆ เสียงเครื่องวัดชีพจรดัง ตีดตีดตีดโต้งนั่งกุมมือยายบนเตียง สีหน้าอ่อนล้า และเต็มไปด้วยความหวังสุดท้าย ยายต้องหายสิครับ ยายสัญญากับโต้งแล้ว ว่าจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน ยายยิ้มอ่อนแรง โต้งอย่าร้องไห้นะลูก ยายอยู่กับโต้งมานานแล้ว ยายดีใจที่เห็นโต้งโตเป็นเด็กดี โต้ง น้ำตาไหล อย่าพูดแบบนี้สิครับ ยายจะต้องอยู่กับโต้งอีกนาน โต้งยังต้องพายายไปเที่ยวทะเลอยู่เลย ยายพยายามยกมือขึ้น ลูบแก้มโต้งเบาๆ ทะเล ยายเห็นในความฝันแล้ว สวยมากเลยลูก ยาย ยายเสียงแผ่วเบา โต้ง อยู่ให้ได้ นะลูก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาว โต้งสะดุ้ง หันไปมองหน้าจอ น้ำตาไหลพราก ขณะที่พยาบาลวิ่งเข้ามา พยาบาลเอ่ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณยายไปสบายแล้วค่ะ โต้งสุดลงกับพื้น มือกำผ้าห่มแน่น ร้องไห้สะอื้นจนพูดไม่ออก ที่หน้าห้องพักผู้ป่วย พาคินเดินเข้ามาอย่างร้อนรน เมื่อเห็นโต้งนั่งกอดเข่าร้องไห้ ก็รีบเข้าไปหา ต้อง ยายไปแล้วเหรอ โต้งเสียงแผ่ว ไปแล้วครับคุณพาคิน ยายผมไม่อยู่แล้ว ต้องไม่มีใครแล้ว พาคินคุกเข่าลงตรงหน้า หมีสิ นายยังมีฉันอยู่ โต้งเงยหน้าขึ้น น้ำตาอาบแก้ม พาคินยื่นมือเข้ากอดแน่นโดยไม่พูดอะไรอีก หลังจากทำธุระที่โรงพยาบาลเสร็จ
พาคินได้พาโต้งไปพักที่บ้านของคืนนั้นเลย เพราะดูท่าทางของโต้งดูอิดโรยไม่มีแรงเหมือนคนไม่ได้นอน บ้านของพาคินเวลากลางคืนแสงไฟอ่อนๆโต้งยืนมองรอบบ้านกว้างด้วยความรู้สึกแปลกแยกพาคินเดินเข้ามาพร้อมผ้าห่มผืนใหม่ห้องนี้จะเป็นของนายตั้งแต่วันนี้ไปนะโต้งสายหน้าเบาๆผมไม่อยากรบกวนคุณเลยครับพาคินโต้งนายไม่ได้รบกวนอะไรฉันเลยฉันอยากให้นายอยู่ฉันอยากให้นายมีบ้านโต้งน้ำตาคลอบ้านผมไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้อีกพาคินตั้งแต่ยายจากไปนายไม่ได้สูญเสียทุกอย่างหรอกโต้งนายยังมีฉันมีคนที่อยากดูแลนายแต่ไม่รู้ว่านายอยากให้มีคนดูแลหรือเปล่านายจะยอมเปิดใจให้ผู้ชายคนนี้เข้าไปอยู่ในใจนายได้หรือไม่มันอาจจะฟังดูแปลกๆที่ผู้ชายด้วยกันจะใช้ชีวิตร่วมกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ฉันทำตามความรู้สึกของฉันโต้งมองพาคินนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาขอบคุณนะครับคุณพาคินผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเจอคนที่เข้าใจผมและเปิดใจให้ผมไม่ติดเลยถ้ามีใครสักคนรักในตัวที่ผมเป็นและผมไม่ติดเลยถ้าเขาคนนั้นจะเป็นผู้ชายพาคินเดินเข้ามาใกล้ยื่นมือไปจับไหล่โต้งเบาๆทั้งคู่มองหน้ากันในความเงียบอ่อนโยนพาคินจึงดึงโต้งเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนเพื่อปลอบประโลมเสียงฝนข้างนอกค่อยๆเบาลงพาคินพูดช้าๆตั้งแต่นี้นายไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วโต้งเรามาเริ่มทำความรู้จักกันใหม่นะศึกษากันและกันไปก่อนนายจะว่ายังไงได้ครับคุณพาคินศึกษากันไปก่อนหลังจากนั้นต้องได้อาบน้ำก่อนเข้านอนสถานที่ยังไม่คุ้นเคยความรู้สึกเพิ่งผ่านพ้นมาความเสียใจยังอยู่ในสมองเหมือนได้ยินเสียงยายแว่วในหูโต้งนั่งอยู่บนเตียงมองกรอบรูปยายที่ตั้งไว้ข้างหัวเตียงยายครับโต้งไม่อยู่คนเดียวแล้วนะมีคนคนหนึ่งเขาทำให้โต้งอยากมีชีวิตต่อไปบ้านของพาคินตอนเช้าแสงแดดอ่อนส่องหลอดหน้าต่างโต้งเดินออกมาจากห้องครัวในชุดเสื้อยืดตัวหลวมของพาคินถือแก้วกาแฟ2 แก้วมาวางบนโต๊ะกินข้าวโต้งยิ้มบางๆผมลองชงกาแฟแบบที่คุณชอบดูครับไม่รู้จะเข้มไปไหมพาคินรับแก้วมาหยกดื่มเข้มกำลังดีเลยเหมือนคนชงเลยนะโต้งหัวเราะเบาๆช่วงนี้หยอดผมเก่งนะส่วนกาแฟนี้ไม่ได้เข้มหรอกครับแค่พยายามจะเป็นคนที่คุณพอใจพาคินโต้งไม่ต้องพยายามเลยนายเป็นแบบเนี้ยผมก็พอใจอยู่แล้วทั้งสองสบตากันแสงแดดกระทบใบหน้าโต้งหลบตาเบาๆสีหน้าเขินแต่มีความสุขพาคินห้องนั่งเล่นบ้านพาคินกำลังจัดเอกสารงานบนโต๊ะโต้งเข้ามาช่วยถือแฟ้มให้ผมยังไม่ชินเลยครับที่ได้อยู่ในบ้านใหญ่ขนาดนี้บ้านมันจะใหญ่แค่ไหนอ่ะก็ไม่มีความหมายถ้าอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้คุณไม่เหงาแล้วเหรอครับพาคินมองโต้งตรงๆไม่เลยตั้งแต่วันที่นายก้าวเข้ามาในชีวิตฉันพาคินค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือโต้งไว้แน่นแล้วเดินเข้ามากอดโต้งในอ้อมแขนโต้งยิ้มบางๆแล้วพยักหน้าเบาๆทั้งคู่มองกันด้วยสายตาอบอุ่นเต็มไปด้วยความเข้าใจสนามหญ้าหน้าบ้านตอนเย็นแสงอาทิตย์ส่องสีทองพาคินกำลังรดน้ำต้นไม้โต้งนั่งมองอยู่ที่บันไดหน้าบ้านยกกล่องพัสดุเก่าๆมาวางไว้ข้างตัวกล่องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดเริ่มต้นของความรักทั้งคู่โต้งพูดเสียงเรียบแต่แฝงความรู้สึกกล่องใบนี้ผมเก็บไว้มาตลอดเลยนะครับพาคินหัวเราะเบาๆพัสดุที่ทำให้เราเจอกันโต้งใช่ครับใครจะคิดว่าของที่ผมเอามาส่งจะกลายเป็นสิ่งที่ส่งหัวใจของผมไปหาคุณพาคินยื่นมือไปแตะที่มือโต้งและหัวใจของฉันก็ถูกส่งกลับมาหานายเหมือนกันเสียงลมพัดเบาๆทั้งคู่หัวเราะและมองหน้ากัน
เงาของทั้งสองคนซ้อนคับกันยามเย็น ห้องนอน กลางคืน ไฟในห้องอุ่น โต้งกับพาคินนั่งดูหนังอยู่บนโซฟา โต้งเอนหัวคิงไหล่พาคินอย่างสบายใจ พาคินยกมือโอบไหล่เขาไว้แน่น ผมไม่เคยคิดเลยว่า จะมีวันนี้ วันที่ผมจะได้อยู่กับใครสักคนที่ไม่ทิ้งผมไป พาคิน เสียงอ่อนโยน แล้วฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่า ความรักที่แท้จริง จะมาพร้อมกล่องพัสดุเก่าๆ โต้งยิ้มทั้งน้ำตา ผมก็รักคุณเข้าแล้วนะครับ คุณพาคิน รักแบบไม่หวังผลตอบแทนใดๆ พาคิน ฉันก็รักนาย โต้ง และฉันจะไม่ปล่อยให้นายอยู่คนเดียวอีกต่อไป ทั้งสองอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนในครอบครัว เป็นคนรักทั่วๆไป เขาทั้งสองวันว่าง จะอยู่ภายในห้องทำงานบ้าง หยอกล้อกันบ้าง นั่งคุยกันไม่ออกไปไหน อยู่ภายในห้องเปรียบเสมือน โลกส่วนตัวของทั้งสองคน มีความสุขหวานชื่น โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู ทั้งคู่กุมมือกันแน่น แสงไฟสลัวในบ้านอบอุ่น เหมือนบ้านหลังนั้นมีชีวิต ทั้งคู่ได้ตกเป็นของกันและกัน ในค่ำคืนที่ยาวนานนี้ ความหวานชื่นที่เก็บกดมานาน ได้ปลดปล่อย ทั้งสองคนได้จมอยู่ในห้วงของอารมณ์ที่เร่าร้อน ต่างฝ่ายต่างอยากกลืนกินร่างกายของกันและกันอย่างหิวกระหาย เพื่อเก็บไว้เป็นของตัวเอง ไม่ให้ใครได้มันไป บางครั้ง ความรักไม่ได้เริ่มจากคำพูดหวานๆ แต่มันเริ่มจากกล่องพัสดุ ที่ส่งหัวใจของใครบางคน มาถึงเรา และตั้งแต่นั้น ผมกับเขา ก็ไม่ต้องส่งอะไรไปไหนอีกเลย เพราะเรามีหัวใจอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ตลอดไป ทุกเช้าเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น เด็กส่งอาหารกับรอยยิ้มละมุน จักรยานคันเก่าที่เธอขี่ฝ่าฝน แต่ทำให้ใจฉันอุ่น